อะไรอ่ะเดี๋ยวกันนะแม่ไม่น่าไปอยู่ในแมปดีชิวะไฟดีอะไรสักอย่างมาเล่นตัวเอ้ยโอ้โหจะเล่นทำไมเนี่ยจะไม่ได้เล่นกับเพื่อนจะเล่นกับคนอื่นน่าจะเล่นโซโล่โหจะเล่นโซโล่ถ้ามีที่รับในถังขยะดีมากเลยนะมีใครมาไหมไม่มีนะไปคุยโทรศัพท์อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวอุ้ยเริ่มไปสวัสดีล่ากันมากันนะหาไม่ไฟไม่เจอรีบเร็วตึ๊ดลักอุ้ยโอ้เฮดเลือกให้เองเลยผิดพลาดล้วนไม่เอาจะเอาคาสโนวาเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้เล่นโซโล่มาเล่นไม่เมื่อกี้ไม่ทันเอามายังคุยโทรศัพท์ไม่เสร็จเลยมาเนี่ยค่ะโนว่ามีแค่ระดับนิวด้วยปกติมันมีฮาร์ดกับ ALT นะทีนี้มีแค่ระดับปกติมันมีฮาร์ด
ได้6 พอยต์เองเป็นโซโล่ปะนี่อันนี้มาดูเพลงนี้ไปดึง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  3, 2, 1, go! มาไม่รู้ของเพื่อนได้ไหมหนักตึ้งนะหนักสุดท้ายอันนี้คลิปสั้นๆเลยง่ายดีสั้นนั้นแต่ว่ามันนำไปก้าวแบบนึงทำไมคุณยิ้มมันต้องเล่นกับแฟนซีแน่นอนนะใช่อาจจะใช่ก็ได้โรโบทน่าจะเล่นกับแฟนซีพี่เขานะ
น่าจะใช่น่าจะใช่นี่ไงแฟนเป็นหัวน้ำอาวุธอยู่ในนี้ขอจอยหน่อยตื้อตื้อมาอาวุธไปสแลชเขานะไปถัดไปเอาแล้วมาถัดไปนี้เหล่าอาวุธงับอีกเฉยเพื่อบูสต์ความสูงไปเราต้องกินพวกนี้เพื่อบูสต์ความสูงไปนี่อยู่ทีมใกล้กับแฟนซีนี่ไปดึงล็อกทีมนะไม่ล็อกมันใช้ไงอ๋อให้บังคับเนี่ยนะยิงไปอ๋อให้กลายเป็นตัวเองเป็นไข่นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถอยเอาก่อนเอาบังจะไปหา come on man จืบสปีดโอเคสปีดยังอยู่กระโดดสูงยังอยู่หนีก่อนเดี๋ยวนะอะไรอ่ะเดี๋ยวกันนะอะไรอ่ะโอ้โหตัวอย่างสูงนี่แฟนซีออกต่อหน้าต่อตาเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อแกล้งคนอื่นนี่วิธีแกล้งคนอื่นนี่แกล้งคนอื่นครับนะอ๋อเดี๋ยวก็ขึ้นไปอยู่ด้วยอีกคนหนึ่งเดี๋ยวสวยมาตกอยู่ที่ประตูวับเดี๋ยวกันจะตกดีนะเรามีแจ็คแพดถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวนะ NG เดี๋ยวก่อนค้างยาใช่ไงมันหนักนี่เพิ่มความหนักอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกันนะแจ็คแพดตกเล่นแค่นี้พอนะมันเล่นแค่นี้พอมันใจเฉยดื้อ
อัปเดตนานแล้วสวัสดี4355ดีอะไรนี่มีบอสคาร่าแล้วก็เกาะใหม่แฟนไปฆ่ากันได้นะแฟนฆ่าได้นะแฟนฆ่าลืมฆ่าแฟนนะฮาคินี่มัน1,000,000ใช่ไหมเดี๋ยวนะระวังเราจะพูดกันโอ้จริงไม่ใช่นี้โอ้พีดดูดิใช้แต่เนื้อเน้นๆไม่ใช้ผ่อนคลายได้จากใจเจอ High Meat and Meal โค้ดก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ห้ามอะไรพูดเป็น100,000นี่ครับ ใส่แล้ว100 MS แล้วก็โค้ดซามูไรซามูไรโอทีครับไม่เจ็บนะครับแล้วก็เกิดนะครับจะเป็นโค้ดเก่าคิงปีดมิงก็คิงพอเป็นชื่อแล้วมาดีมากM with S ตกลงกดผิดเหรอสงสัยหมดอายุไม่กดไหนฟาร์มเงินดีบ้างกดไหนฟาร์มเงินดีมาก
ำหน่อยวิ่งฟันไข่คลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะบ๊ายบาย